อ่ะอีกหนึ่งคำถามก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการสวดมนต์ร่วมกันนะครับบอกว่าเสียงสติแบบครึ่งชั่วโมงตอนฟังแล้วเดินจงกรมไปด้วยนะควรดูที่ลมหายใจหรือดูที่เท้ากระทบมากกว่ากันให้ดูคือเวลาที่ฟังเสียงสติเนี่ยนะตอนที่ใจคุณโล่งแล้วก็ไม่ไปยึดกับอะไรที่ฟังสืบๆกันมาเนี่ยนะสติณขณะนั้นจะทำให้จิตของคุณฉลาดขึ้นเองแค่ถามจิตที่มันฉลาดขึ้นนะว่าตอนนี้เราควรจะรู้อะไรมันจะตอบทันทีว่ารู้สิ่งที่กำลังเด่นที่สุดอะไรเด่นก่อนดูอันนั้นก่อนอะไรเด่นที่สุดดูอันนั้นมากที่สุดนะก็จะพบว่าในวาระที่เรากำลังเดินไปเนี่ยสิ่งที่ปรากฏเด่นที่สุดก็คือเท้ากระทบแล้วถ้าเราไม่ไปจี้ไม่ไปเพ่งเอากับกระทบใดกระทบหนึ่งแต่นะดูเป็นไอตัวเนี่ยที่มันเดินไปเนี่ยว่ากำลังกระทบช้าหรือกระทบเร็วพูดง่ายๆว่าดูจังหวะกระทบของเท้าว่ากำลังช้าหรือเร็วนะในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะเกิดสติตั้งมั่นขึ้นมาอยู่กับการเดินนะแล้วเวลากลับตัวเนี่ยอย่ากลับแบบหมุนคว้างทีเดียวนะให้กลับแบบลูกเสือเนตรนารีนะหยุดเท้าเสมอกันก่อนแล้วก็กลับทีละครึ่งนะเพื่อให้จังหวะเท้ากระทบยังอยู่ในใจไม่ขาดตอนนะครับอันนั้นจะที่สุดแล้วจะรู้ลมหายใจหรือไม่รู้ลมหายใจรู้จิตหรือไม่รู้จิตไม่เป็นไรเราเริ่มต้นจากศูนย์กลางการรู้ที่ถูกต้องก่อนนะครับคือจังหวะเท้ากระทบถ้าหากว่าอะไรมันจะปรากฏตามมาอันนั้นมันจะรู้ชัดตามไปเองด้วยเอาล่ะเดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยธรรมเนียมใหม่อย่างเคยนะครับคือเรามาสวดมนต์โดยฟังเสียงสติร่วมกันใช้เสียงสติเวอร์ชั่นช่วยสวดมนต์นะเป็นตัวช่วยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขอเริ่มที่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน